สวัสดีค่ะวันนี้กลับมาอีกครั้งนะคะตั๊กจะมารีวิวนิยายวายเรื่องอย่าเล่นกับอนนท์นะคะของนักเขียน Little Bee Bear 96 นะคะเรื่องนี้เป็นแนวโรแมนติกดราม่านะคะส่วนตัวคิดว่าดราม่าไม่มากนะคะแบบเบาๆพอแบบสนุกนะคะรวมๆก็คือเรื่องนี้เนี่ยจะพูดจากมุมมองของนายเอกซะเป็นส่วนมากนะคะมีการดำเนินเรื่องจากมุมมองของพระเอกนิดหน่อยนะคะรวมๆเรื่องนี้ก็คือสนุกนะคะอ่านแบบพวดเดียวจบเป็นแนวแบบแอบรักเพื่อนในออฟฟิศนะคะ Friend with Benefit ใครสนใจนะคะติดตามฟังเรื่องคร่าวๆดังนี้นายเอกของเรานะคะหรือว่าอนนท์นะคะชื่อเล่นชื่อเอื้อนายเอกนะคะเป็นกราฟิกดีไซเนอร์ทำงานแผนกเดียวกันกับพระเอกในบริษัทเดียวกันนะคะโดยพระเอกของเราเนี่ยชื่อว่าคิงเป็นโปรแกรมเมอร์นายเอกนะคะไม่ชอบขี้หน้าพระเอกเนี่ยมานานหลายปีแล้วนะคะเพราะว่าพระเอกเนี่ยคือดูเป็นคนเจ้าชู้นะคะชอบเล่นหูเล่นตากับคนนั้นคนนี้นะคะนายเอกนะคะไม่ชอบคนประเภทนี้นะคะเป็นอย่างมากเพราะว่านะคะแฟนของนายเอกคนก่อนๆนะคะที่นายเอกเนี่ยเลิกความสัมพันธ์ไปนะคะเหตุผลหลักๆก็คือมาจากว่าแฟนของนายเอกเนี่ยแอบนอกใจนอกจากนั้นนะคะพ่อกับแม่ของนายเอกเนี่ยหย่าร้างกันก็เพราะว่าพ่อเนี่ยแอบไปมีชู้สุดท้ายนะคะเลยทำให้นายเอกเนี่ยไม่ชอบคนเจ้าชู้จากความสัมพันธ์ที่ล้มเหลวนะคะรวมถึงการหย่าร้างที่เกิดขึ้นของพ่อกับแม่นายเอกเนี่ยทำให้นายเอกนะคะจริงจังกับทุกความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นแต่นายเอกของเรานะคะคือโชคร้ายนะคะเจอคนแต่ละคนที่เข้ามาหานายเอกนี่ก็คือเป็นคนไม่ดีนะคะต้องเลิกลากันไปเพราะว่าคนรักของนายเอกเนี่ยแอบไปมีคนอื่นวันหนึ่งนะคะบริษัทของพระเอกเนี่ยจัดงานต้อนรับน้องฝึกงานนะคะในบริษัทคืนนั้นนะคะนายเอกคือดื่มเหล้าหนักมากและสุดท้ายก็คือเมามากเพราะว่าช่วงนี้นะคะนายเอกเนี่ยมีปัญหาหลายเรื่องไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องที่บ้านนะคะรวมถึงปัญหาแฟนเก่าเนี่ยที่ตามตื้อนายเอกไม่เลิกคืนนั้นพระเอกอาสานะคะไปส่งนายเอกนะคะและเนื่องจากว่านายเอกนะคะเมามากนะคะสุดท้ายทำให้คืนนั้นนะคะทั้งคู่เนี่ยเลยมี NC กันตื่นเช้ามานะคะนายเอกเนี่ยก็ตกใจแล้วก็รู้สึกผิดกับสิ่งที่เกิดขึ้นแถมยังรู้สึกโกรธอีกนะคะว่าคนที่ตัวเองไปมีความสัมพันธ์ด้วยเมื่อคืนเนี่ยดันเป็นพระเอกเพราะว่านายเอกเนี่ยไม่ชอบขี้หน้าพระเอกเนื่องจากว่าพระเอกเนี่ยเป็นคนเจ้าชู้หลังจากคืนนั้นนะคะความสัมพันธ์ของพระเอกและนายเอกเนี่ยเหมือนจะดิ่งลงเหวคือนายเอกเนี่ยไม่พูดคุยกับพระเอกเลยทั้งที่พระเอกเนี่ยพยายามจะเข้าไปพูดคุยกับนายเอกพยายามจะเข้าไปขอโทษนายเอกนะคะสุดท้ายนะคะทำให้บรรยากาศรอบตัวนะคะในแผนก IT นะคะคือเต็มไปด้วยความอึดอัดคือไม่มีการพูดคุยแหย่กันเหมือนเดิมวันหนึ่งนายเอกได้รับข่าวนะคะว่าแม่เนี่ยโดนรถเฉี่ยวต้องไปที่โรงพยาบาลพระเอกนะคะก็อาสาไปส่งนายเอกที่โรงพยาบาลนะคะเพราะว่ารถของนายเอกเนี่ยยังซ่อมอยู่วันนั้นนะคะพระเอกเนี่ยได้รู้ปัญหาชีวิตของนายเอกเรื่องที่บ้านนะคะแม่กับนายเอกเนี่ยคือมีปัญหากันพระเอกนะคะก็คอยพูดให้กำลังใจนายเอกหลังจากที่ทั้งคู่เนี่ยทำธุระจากที่โรงพยาบาลเสร็จนะคะพระเอกเนี่ยก็ขับรถมาส่งนายเอกที่คอนโดและระหว่างทางนะคะพระเอกก็ตัดสินใจนะคะพูดขอโทษนายเอกอีกครั้งหนึ่งนะคะพยายามจะเคลียร์ปัญหาที่เกิดขึ้นกับนายเอกอีกครั้งหนึ่งจนสุดท้ายนะคะนายเอกเนี่ยคือเปิดใจนะคะทำให้ความอึดอัดของคนทั้งคู่เนี่ยคือค่อยๆสลายไปในวันต่อมาวันหยุดสุดสัปดาห์วันหนึ่งนะคะพระเอกเนี่ยก็มารับนายเอกแล้วก็พานายเอกไปทานข้าวนะคะเพื่อเป็นการไถ่โทษสำหรับเรื่องที่เกิดขึ้นในคืนนั้นแล้วระหว่างทางกลับบ้านนะคะพระเอกของเราเนี่ยก็ตัดสินใจนะคะขอนายเอกเป็น Friend with Benefit พระเอกนะคะตัดสินใจบอกนายเอกไปตรงๆเลยนะคะว่าเขาเนี่ยรู้สึกคลิกกับนายเอกมากเขาเนี่ยยังจดจำคืนวันที่ทั้งคู่เนี่ยมี NC กันนะคะได้อย่างแม่นยำแล้วพระเอกนะคะก็บอกว่าคืนนั้นเนี่ยตัวเองคือรู้สึกดีมากนายเอกนะคะได้ฟังคำขอของพระเอกก็ตกใจนะคะแล้วก็ลังเลอยู่พักหนึ่งแต่นะคะนายเอกก็มานั่งทบทวน
ชีวิตตัวเองตลอด 27 ปีนะคะว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ทำตัวอยู่ในกรอบนะคะพยายามเป็นคนรักที่ดีนะคะพยายามเป็นลูกที่ดีนะคะแต่มันไม่มีสิ่งดีๆกลับมาในชีวิตของตัวเองทำให้นะคะนายเอกเนี่ยคืออยากลองทำเรื่องบ้าๆในชีวิตสักครั้งหนึ่งนะคะก็คิดว่าพระเอกเนี่ยเป็นตัวเลือกที่ดีนะคะและเนี่ยก็คือมั่นใจนะคะว่าตัวเองเนี่ยจะไม่ตกหลุมรักพระเอกนะคะเพราะว่ามั่นใจว่าตัวเองเนี่ยไม่ชอบผู้ชายเจ้าชู้สุดท้ายนะคะหรือนายเอกของเราเนี่ยก็ตอบตกลงเป็น friend with benefit กับพระเอกแน่นอนว่าการเป็น friend with benefit เนี่ยคือการเล่นกับความรู้สึกของคนทั้งคู่นับวันนะคะคนทั้งคู่เนี่ยก็ใช้เวลาอยู่ด้วยกันมากขึ้นแน่นอนว่าไม่ใช่เฉพาะเรื่องบนเตียงนะคะทั้งคู่เนี่ยไปไหนมาไหนด้วยกันหลายครั้งที่ทั้งสองคนเนี่ยทำตัวเหมือนเป็นคนรักของกันและกันและในวันที่นายเอกเนี่ยมีปัญหากับครอบครัวของนายเอกเนี่ยพระเอกเนี่ยก็คอยอยู่เคียงข้างแน่นอนว่าการกระทำต่างๆนานานะคะทำให้ความรู้สึกของนายเอกเนี่ยเปลี่ยนไปจากตอนแรกนะคะที่นายเอกเนี่ยไม่ชอบพระเอกเลยนะคะก็เริ่มรู้สึกเฉยๆจากความรู้สึกเฉยๆนะคะตอนนี้เนี่ยนายเอกเริ่มรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยอาจจะตกหลุมรักพระเอกเพราะว่าระยะหลังๆมาเนี่ยพระเอกเนี่ยทำดีกับตัวเองทุกอย่างเทคแคร์ดูแลอย่างดีการกระทำของพระเอกเนี่ยทำให้นายเอกคือหวั่นไหวเป็นอย่างมากแต่ในขณะเดียวกันนายเอกก็รู้สึกกลัวกับความรู้สึกอันนี้นะคะเพราะว่าไม่รู้ว่าการกระทำของพระเอกเนี่ยเป็นแค่การกระทำที่พระเอกทำเป็นปกติกับคู่นอนหรือว่าเป็นการกระทำที่พระเอกทำเป็นพิเศษเพราะว่าพระเอกเนี่ยชอบนายเอกขอตัดมาทางฝั่งพระเอกนะคะในสายตาของพระเอกนะคะนายเอกคือตรงสเปคของพระเอกทุกอย่างพระเอกนะคะถูกใจนายเอกตั้งแต่ครั้งแรกที่เห็นและพระเอกนะคะตลอดเวลาหลายปีเนี่ยชอบแกล้งชอบแย่นายเอกเนี่ยเพราะว่าพระเอกคิดว่านายเอกเนี่ยคือหน้าแกล้งแล้วปฏิกิริยาตอนโดนแกล้งนะคะก็คือน่ารักมากในสายตาของพระเอกและเมื่อนายเอกนะคะตอบตกลงเป็น friend with benefit นะคะพระเอกซึ่งชอบนายเอกมาก่อนแล้วเนี่ยก็เหมือนว่าจะห้ามใจตัวเองไม่ได้พระเอกเนี่ยคือตกหลุมรักนายเอกมากๆแต่อย่างไรก็ตามนะคะพระเอกเนี่ยคือไม่กล้าบอกว่าตัวเองเนี่ยชอบนายเอกเพราะว่าพระเอกเนี่ยรู้นะคะว่านายเอกเนี่ยได้ขีดเส้นความสัมพันธ์ friend with benefit ไว้ชัดเจนมากพระเอกเนี่ยกลัวว่าถ้าตัวเองบอกชอบนายเอกไปเนี่ยความสัมพันธ์ friend with benefit ก็จะจบลงรวมถึงความสัมพันธ์ของการเป็นเพื่อนกันก็อาจจะจบลงด้วยสุดท้ายนะคะพระเอกก็เลยไม่ได้บอกชอบนายเอกวันหนึ่งนะคะที่บริษัทเนี่ยมีหัวหน้าคนใหม่ของแผนก IT โดยหัวหน้าคนนี้นะคะพอเจอนายเอกครั้งแรกก็คือชอบนายเอกเลยแล้วก็พยายามนะคะที่จะเคลมนายเอกโดยกลั่นแกล้งนายเอกเรื่องงานต่างๆนานานะคะแกล้งให้นายเอกอยู่ทำ OT ดึกๆดื่นๆบ้างรวมถึงพยายามเรียกนายเอกเข้าไปคุยเรื่องงานในห้องส่วนตัว2 ต่อ 2บ่อยครั้งนายเอกนะคะก็พยายามหลีกเลี่ยงแต่บางครั้งมันก็ทำไม่ได้วันหนึ่งนะคะพระเอกเนี่ยมาเห็นว่านายเอกอยู่ในห้องส่วนตัวกับหัวหน้า2 ต่อ 2ก็รู้สึกโกรธมากเพราะว่าพระเอกเนี่ยได้พยายามเตือนนายเอกแล้วว่าอย่าอยู่ในห้อง2 ต่อ 2กับหัวหน้าเพราะว่ามันอันตรายนายเอกนะคะก็พยายามอธิบายว่ามันเป็นเหตุสุดวิสัยโดนเรียกเนี่ยก็เลยต้องเข้าไปหลังจากนั้นนะคะคนทั้งคู่ก็เริ่มใช้อารมณ์พูดคุยกันนะคะทำให้สุดท้ายเนี่ยกลายเป็นทะเลาะกันแล้วก็ผิดใจกันจนพระเอกและนายเอกเนี่ยไม่พูดคุยกันเป็นอาทิตย์การคุกคามจากหัวหน้าแผนกเนี่ยเริ่มรุนแรงขึ้นวันหนึ่งนายเอกได้รับโทรศัพท์จากน้องสาวนะคะว่าหัวหน้าคนนี้ขับรถไปหาแม่นายเอกที่บ้านนายเอกนะคะหมดความอดทนสุดๆนะคะกับการคุกคามของหัวหน้าแผนกและนายเอกก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไม่สามารถทำอะไรได้เลยในสถานการณ์นี้เพราะว่าหัวหน้าคนนี้ดันเป็นญาติกับเจ้าของบริษัทสุดท้ายนะคะหลังจากที่นายเอกเนี่ยโดนกลั่นแกล้งมาเป็นเวลาหลายเดือนนายเอกนะคะก็เลย
ตัดสินใจนะคะลาออกจากงานนะคะที่ตัวเองรักอย่างกระทันหันและในวันเดียวกันนะคะนายเอกก็มานั่งนึกถึงความสัมพันธ์ของตัวเองและพระเอกและนายเอกนะคะก็ตัดสินใจขอจบความสัมพันธ์ Friend with Benefit กับพระเอกแล้วก็เดินทางนะคะไปต่างจังหวัดเพื่อไปตั้งหลักหลังจากได้รับข้อความจบความสัมพันธ์นะคะพระเอกก็คือตกใจนะคะแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยตัดสินใจผิดพลาดมากที่ปล่อยให้ความบาดหมางเนี่ยมันยืดเยื้อเป็นอาทิตย์นะคะจนนายเอกเนี่ยหนีไปหลังจากได้รับข้อความนะคะพระเอกก็รีบมาเข้าออฟฟิศนะคะเพื่อเข้าไปถามเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นกับเพื่อนสนิทของนายเอกพอพระเอกนะคะรู้เรื่องทั้งหมดนะคะเกี่ยวกับเรื่องงานทำให้พระเอกนะคะรู้สึกโกรธที่นายเอกเนี่ยต้องออกจากงานเพราะว่าถูกกลั่นแกล้งดังนั้นนะคะพระเอกก็เลยวางแผนขึ้นมานะคะแล้วก็ขอความร่วมมือกับคนในแผนก IT นะคะร่วมมือกันนะคะจนสุดท้ายนะคะสามารถที่จะเอาหัวหน้าแผนก IT คนนี้นะคะออกไปจากบริษัทได้หลังจากที่พระเอกช่วยนายเอกเรื่องงานสำเร็จนะคะพระเอกก็รีบไปตามนายเอกที่ต่างจังหวัดแล้วนะคะพอได้เจอกันนะคะพระเอกเนี่ยก็ตัดสินใจบอกความรู้สึกของตัวเองที่มีต่อนายเอกออกไปนะคะรวมถึงบอกนะคะขอให้นายเอกเนี่ยกลับมาทำงานที่ตัวเองรักอีกครั้งและสุดท้ายนะคะพระเอกก็ขอเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่กับนายเอกนะคะโดยที่ไม่ใช่ความสัมพันธ์ Friend with Benefit หลังจากนั้นนะคะในนิยายนะคะก็จะเป็นฉากหวานๆเป็นฉากที่พระเอกนะคะพยายามจะพิสูจน์ว่าตัวเองนะคะไม่เป็นคนเจ้าชู้แล้วนะคะแล้วก็รักเดียวใจเดียวนะคะตั้งแต่ที่ตัวเองเนี่ยได้เริ่มความสัมพันธ์กับนายเอกจนสุดท้ายนะคะก็จะมีวันหนึ่งนะคะที่นายเอกนะคะใจอ่อนแล้วก็ตอบตกลงเป็นแฟนกับพระเอกนะคะแล้วก็จะมีฉากหวานๆเช่นพระเอกเนี่ยพานายเอกไปที่บ้านนะคะแล้วก็มีการขอมั่นนายเอกโดยรวมๆนะคะเรื่องนี้นะคะคือเขียนดีอ่านสนุกดราม่าไม่เยอะนะคะเรื่องนี้นะคะค่อนข้างมีความซับซ้อนในอารมณ์ของตัวละครเรื่องนี้เนี่ยไม่ได้เป็นแนวแบบใสๆหวานๆละมุนนะคะจะเป็นแนวแบบว่านายเอกเนี่ยต้องผ่านปัญหาชีวิตมาระดับหนึ่งอย่างที่บอกไปตอนต้นนะคะคือเรื่องนี้เนี่ยมองจากมุมมองของนายเอกเป็นส่วนใหญ่นะคะมีมองจากมุมมองของพระเอกบ้างนะคะแต่ไม่มากคือโดยส่วนตัวเนี่ยเราก็อยากจะรู้มุมมองของพระเอกมากกว่านี้นะคะแต่ยังไงก็ตามนะคะคือเรื่องนี้คือสนุกนะคะใครชอบนะคะก็สามารถไปติดตามอ่านกันได้ลิงก์จะอยู่ใน description ข้างล่างนะคะยังไงนะคะวันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าบ๊ายบาย